เรา2-3 คนเลยตอนเนี้ยหันตูด ทุกคนหันมากับอาหาร ตามหามาตั้งนาน ก็คือป้าบอกให้ดูก็คือนั่งดูจริงๆ นั่งดูเฉยๆ